เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า CapCut สามารถจะเปลี่ยนหน้าของเราให้กลายเป็นรูปการ์ตูน3 มิติแบบนี้เฮ้ยมันทำได้ง่ายมากเลยนะสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้อยู่กับแอป CapCut เหมือนเดิมครับผมมีเทคนิคง่ายๆสำหรับการเปลี่ยนคลิปวิดีโอของเพื่อนๆให้กลายเป็นรูปการ์ตูน3 มิติเปลี่ยนได้ทั้งคลิปวิดีโอและก็ภาพนิ่งเลยนะครับแต่มีข้อแม้ว่าเพื่อนๆจะต้องอัปเดตแอป CapCut ให้เป็นปัจจุบันด้วยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปทำพร้อมกันเลยครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับในตัวอย่างนี้ผมจะทำ2รูปแบบด้วยกันนะครับอันที่1ผมจะเอาเป็นภาพถ่ายนะครับและอันที่2ผมจะเอาเป็นแบบคลิปวิดีโอครับไปทำกันเลยครับเข้าไปที่แอป CapCut นะครับแล้วก็ไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับในตัวอย่างนี้ผมเลือกเป็นรูปภาพก่อนนะครับปุ๊บเสร็จแล้วกดเพิ่มเลยนะครับจะมาลักษณะแบบนี้ก็อ้าปากเวอร์ๆเนาะอยากจะเปลี่ยนให้หน้าคนเนี่ยกลายเป็นเหมือนการ์ตูน3 มิตินะครับก็คลิกที่รูปภาพนะครับด้านล่างนะครับเพื่อนๆเลื่อนไปหาคำว่าสไตล์เหมือนเดิมนะครับจะมีคำว่าการ์ตูน 3D หรือว่า3 มิตินั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยครับปุ๊บรอแป๊บหนึ่งประมวลผลครบ 100% เปลี่ยนเลยนะครับโอ้ก็สวยงามกันเลยทีเดียวหน้าหวานเลยเนาะอันนี้ก็คือภาพนิ่งนะครับเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับได้ภาพนิ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากวิดีโอให้กลายเป็นการ์ตูน3 มิติกันครับเลื่อนไปนะครับกดที่เครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มนะครับก็ไปที่หมวดของวิดีโอนะครับเสร็จแล้วก็เลือกวิดีโอเลยครับกดเพิ่มไปเลยจะได้มาลักษณะแบบนี้จากนั้นเพื่อนๆก็ไปคลิกที่คลิปวิดีโอนะครับเลื่อนไปข้างล่างหาคำว่าสไตล์นะครับสังเกตว่าตรงการ์ตูน3 มิติตรงนี้นะครับเป็นสีที่มันชัดขึ้นมาแสดงว่าใช้งานได้เนาะกดไปเลยครับปุ๊บเขาก็จะประมวลผลจนครบ 100% เลยเนาะรอแป๊บหนึ่งครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องเลยนะครับลองดูครับโอ้เท่ไปอีกแบบนะครับหน้าก็เนียนคิ้วก็สุดยอดนะครับน่ารักเลยเนาะประมาณนี้นั่นเองนะครับไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆมีคลิปอะไรลองเอามาใส่แล้วก็เปลี่ยนสไตล์ให้เป็นรูปการ์ตูน3 มิติกันนะครับไม่ต้องไปวุ่นวายเหมือนแต่ก่อนที่ต้องเข้าไปถ่ายกับแอป TikTok เองหรือว่าแอป Snapchat นั่นเองนะครับสามารถเอาคลิปวิดีโอที่มีอยู่มาทำให้เป็นรูปการ์ตูน3 มิติได้เลยครับจากนั้นเพื่อนๆก็เอาไปตกแต่งใส่เพลงใส่เอฟเฟกต์ตามที่เพื่อนต้องการเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถืออย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ